ถ้ามองกันแค่เพียงภายนอกเท่านั้นก็คงไม่อาจรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ภายในดังนั้นเราควรมองสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบและลึกซึ้งถึงภายในจิตใจของบุคคลคนนั้นด้วยพบกันไม่ทันข้ามวันจะตีความสรุปด้วยสายตาว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นคนโง่คนที่เรามองว่าดีนั้นดีอย่างไรถ้ามองว่าเขาเป็นคนชั่วเขาชั่วอย่างไรเราควรพิจารณาให้ถ่องแท้ถ้าเราไม่ได้สัมผัสกับบุคคลนั้นเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนอย่างไรการกระทำของคนแต่ละบุคคลนั้นจะค่อยๆแสดงออกมาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนไม่ช้าก็เร็วถ้าเราได้สัมผัสเรียนรู้ในตัวของบุคคลคนนั้นอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วเราก็จะได้รู้ถึงบทสรุปในตัวของมันเองได้เป็นอย่างดีนี่แล้วคุณท่านจะมาแสดง